ใช้ก่อนประหยัดก่อนไม่ต้องลงทุนเยอะต้องคันนี้เลยค่ะ MG ZS EV ตัวดีค่ะวันนี้ต้องบอกว่าออกรถเริ่มต้นนะคะ 0% ดอกเบี้ยเริ่มต้นนะคะ 2.99 ให้นานสูงสุด7 ปีไม่มีบวกดอกเบี้ยเพิ่มที่สำคัญคันนี้เลขไม่200 โลเท่านั้นค่ะด้านในมีให้ครบออปชั่นครบชาร์จ1ครั้งได้ประมาณเกือบ400 โลที่สำคัญวันนี้ป้ายแดงทำไม่ได้แน่นอนกับโปรโมชั่นออกเริ่มต้น 0% ดอกเบี้ย7 ปี 2.99 ผ่อนเริ่มต้นวันหมื่นนิดๆเท่านั้นใครอยากได้คันนี้โปรโมชั่นนี้บวกให้เฉพาะคนที่มาจากคลิปนี้เนี่ยภายใน20 มิถุนายนนี้เท่านั้นใช้ก่อนประหยัดก่อนน้ำมันเครื่องไม่ต้องถ่ายน้ำมันไม่ต้องจ่ายเช็คระยะสบายๆต้องคันนี้เลยค่ะ